อัสสลามุอะลัยกุมค่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่องหน้าหญิงชาแนลค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันวันนี้เรามาเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปกับดูโอนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายกันต่อที่บ้านไม้รีสอร์ทนะคะไปเลยทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงทะเลแล้วนะคะคือแบบวิวสวยมากนี่ทั้งเลยว้าวจะบอกว่าสวยมากนะคะนี่ก็คือร้านที่เรามากินนะคะแบบสวยมากจะบอกว่าแบบสวยมากมาเที่ยวได้ตากล้องขาช่วยโชว์วิวข้างหลังHe said, excuse me, beautiful, I said, ah, shucks. And then he asked, well, hey, wanna grab lunch? Never ever met a guy so fly. Got me hooked like apple pie. I think I'm falling and I don't know why. But I